วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่พักที่มีหมายลับสะพานปลาส่วนตัวนั่นเองค่ะสะพานนี้มีเรือเข้าออกทุกวันนะคะมีของสดขึ้นจากเรือด้วยและที่นี่ค่ะมีทั้งสระว่ายน้ำบริเวณกว้างๆให้เด็กๆเล่นห้องเริ่มต้นแค่ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองมีห้องแบบวิลล่าสามารถพักผ่อนได้เป็นส่วนตัวมากๆค่ะแล้วเรามาลองตกปลาตกหมึกดูว่าจะได้ปลาอะไรไปค่ะนี่มีตับเต่าตัวใหญ่ๆแบบนี้เพียบเลยนะคะแล้วก็ตะกับตัวใหญ่นี่เฮ้ยดินหนวดเดียวเฮ้ยตกง่ายมากนะคะแค่ใช้โยเล็ก 1.8 ใช่ไอ้ร้ายกดติดตามกด Subscribe แล้วไปเที่ยวกันค่ะที่พักนี้อยู่บนเนินเขาค่ะที่ตามมาที่นี่เพราะว่ารู้ว่าพักที่นี่เราจะได้ไปตกปลาได้ก็เลยลองมาดูค่ะที่นี่ค่ะวลาสินรีสอร์ทไม่น่าเชื่อเลยนะคะพอมาถึงแล้วเฮ้ยบรรยากาศดีมากๆเหมือนอยู่รีสอร์ทหรูๆเลยค่ะแต่ราคาแบบโฮมสเตย์อะเรามาดูกันว่าแต่ละห้องเป็นยังไงกันค่ะเรามาเริ่มกันที่ห้อง Standard Room ค่ะที่เรามาพักห้องนี้ถูกที่สุดเลยใกล้สระว่ายน้ำด้วยนะไม่น่าเชื่อราคาเริ่มต้นแค่ 1,450 บาทเท่านั้นเองห้องกว้างมีอุปกรณ์ต่างๆครบนะคะรวมถึงได้เป่าผมด้วยห้องน้ำก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะและไปต่อกันที่วิลล่ารูมค่ะอยากเป็นส่วนตัว2 คนพักหรูๆสบายๆนะคะราคาแค่ไม่ถึง 2,000 ก็สามารถพักแบบวิลล่าได้แล้วห้องน้ำเก๋ๆแบบนี้ราคาแค่ไม่ถึง 2,000 ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโซนอาบน้ำมีเรนชาวเวอร์ด้วยนะทุกคนอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆก็มีให้ครบนะคะที่นี่และไปต่อกันที่ Deluxe Room ค่ะเป็นห้องแบบวิลล่านะคะร่มรื่นบรรยากาศดีมากๆราคา4 คนแค่ 2,550 บาทสำหรับวันธรรมดานะคะเพดานสูงมากมีทั้งตู้เย็นหม้อไฟฟ้าให้ทุกห้องเลยนะคะสำหรับห้องน้ำเก๋ๆเป็นประตูไม้แบบนี้มีไดร์เป่าผมให้นะห้องแบบวิลล่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนกันแบบนี้ค่ะและสำหรับห้องดูเพล็กซ์รูมนะคะสามารถพักได้4 ท่านแบ่งเป็นชั้นล่างและชั้นบนค่ะด้านล่างนอนได้2 ท่านและด้านบนนะคะเป็นบันไดเวียนขึ้นไปมีแอร์ข้างบนด้วยไม่ร้อนนะคะห้องน้ำก็สวยๆแบบนี้ทุกห้องแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ทุกห้องนะคะสำหรับอาหารเช้านะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยมีทั้งโพชเอกด้วยถ้าใครเลือกแบบไหนนะเราจะได้การ์ดแบบนี้สำหรับแลกอาหารเช้าตอนเช้าค่ะตั้งแต่ 7:30 ถึง 10 โมงนะคะมีกาแฟน้ำส้มนมสดแล้วก็ขนมต่างๆให้รวมถึงผลไม้ด้วยอาหารเช้าคือดีมากๆเลยค่ะและที่สำคัญบริการดีด้วยทุกคนน่ารักมากขอน้ำแข็งก็มีด้วยนะสำหรับที่นี่นะคะคุณจะไปดำน้ำลึกหรือดำน้ำตื้นก็มีบริการนะคะรวมถึงจะเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำก็ได้มีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆนะคะบรรยากาศคือร่มรื่นมากๆเลยนั่งปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงได้รวมถึงปิ้งย่างได้ด้วยค่าเช่าเต่าแค่100 บาทเท่านั้นเองมีที่จอดรถเยอะแยะเลยค่ะและได้เวลาแล้วค่ะเราออกไปตกปลากันเรามาเปิดหมายลับกันค่ะที่สะพานปลาวลาสินค่ะที่นี่นะคะปกติแทบจะไม่มีคนมาตกปลาเลยต้องพักแล้วก็ขออนุญาตเพราะว่าที่นี่เป็นสะพานปลาจริงๆนะมีปลามีหมึกขึ้นทั้งวันนะคะก็จะมีชาวประมงอยู่ใครอยากจะมาดูวิถีชีวิตชาวประมงก็มาได้นะคะนี่มีตับเต่าตัวใหญ่ๆแบบนี้เพียบเลยนะคะแล้วก็ตะกับตัวใหญ่นี่พี่เขาตกได้นะคะวันนี้เราก็ได้ซื้อกุ้งเป็นมาจากลุงบุญเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพิกัดใส่เอาไว้ข้างใต้นะคะเราลองดูสะพานนี้ไม่มีใครเคยมาตกนะเดี๋ยวเราลองดูว่าจะได้กุดได้เก๋าอย่างที่เราหวังไว้ไหมค่อยๆลองดูนะคะเฮ้ย ข้างปานจิ๋ว
จิ๋วมาขโมยกุ้งพอเราตกปลาหมึกก็มาเป็นฝูงเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมหมึกมาเป็นฝูงไปไหนแล้วได้แล้วเฮ้ยหลุดมีตัวว่ายตามมาค่ะแต่ยังไม่จับสักทีเอาตัวใหญ่ๆเลยนะว่ายมา3 ตัวเฮ้ยหลุดเฮ้ยดินหนวดเดียวเฮ้ยตกง่ายมากนะคะแค่ใช้โยเล็ก 1.8 หรือ 1.5 พูดมากหล่นไปเลยไม่เป็นไรนะตัวเล็กปล่อยไป อยู่ติดหนวดเดียว 1.5 2 ไม้ติดเลย โอ้ยตัวเล็กอีกแล้วอ่ะใส่มาม่าเหรอ โอ้โห สุดยอดได้หลาย A few moments later. คิดว่าเราได้อะไร เราได้ขยะหรือเปล่า เฮ้ย ได้หมึกเหรอ เฮ้ย ได้ขยะ แสงเย็นวันนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราตกหมึกพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนที่พักดีกว่า แล้วฝนเริ่มลงเม็ดละเราจะได้ถ่ายแสงเย็นที่พักให้ทุกคนดูด้วย ที่วราสินรีสอร์ทเนี่ยนะคะเหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัวมากๆเลยนะคะบรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็ปลอดภัยด้วยมีรปภเฝ้าตอนกลางคืนด้วยค่ะแต่เดี๋ยวโบต้องไปพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมตัวไปตกปลาแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะไปมันที่ไหนรอติดตามชมค่ะ